การตั้งค่าโทนอนาล็อก CT/CS ทั้งการรับและการส่งสัญญาณส่วนมากจะตั้งเพื่อหนีสัญญาณรบกวนและต้องการคุยกันเฉพาะกลุ่มเมื่อตั้งค่าโทนแล้วเราจะไม่สามารถรับสัญญาณภายนอกหรือช่องสัญญาณหลักได้ขั้นตอนการเข้าสู่เมนูROFF กดปุ่มฟังก์ชันตามด้วยหมายเลข 6 จะปรากฏสัญลักษณ์ ROFF ที่หน้าจอให้กด Up Down เลือกไปยัง RCTC จากนั้นให้กดฟังก์ชันอีก1ครั้งจะปรากฏตัวเลขค่าโทนภาครับให้กดปุ่ม Up Down เลือกค่าโทนที่ต้องการและเมื่อได้ค่าโทนที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มฟังก์ชันอีก1ครั้งเพื่อยืนยันการทำงานและกลับสู่หน้าจอหลักT-OFF กดปุ่มฟังก์ชันตามด้วยหมายเลข 9 จะปรากฏสัญลักษณ์ T-OFF ที่หน้าจอให้กดปุ่ม Up Down เลือกไปยัง TC/TC จากนั้นให้กดฟังก์ชันอีก1ครั้งจะปรากฏตัวเลขค่าโทนภาคส่งให้กดปุ่ม Up Down เลือกค่าโทนภาคส่งที่ต้องการและเมื่อได้ค่าโทนที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มฟังก์ชันอีก1ครั้งเพื่อยืนยันการทำงานและกลับสู่หน้าจอหลักและทั้งหมดนี้คือวิธีการตั้งค่าโทนอนาล็อก CT/CS ทั้งการรับและการส่งสัญญาณ